ผู้ชมมาธิรัตน์นะครับนักข่าวประกาศข่าวรอบนี้เดือดอีกแน่นอนครับเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยนะครับโพสต์บอกว่าตบซับกันเก่งเนอะล่าสุดมีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดังร่วมกันกับนักร้องสาวนักตบอ้างกรรชัยไฟเขียวออกโหนกระแสเรียก20 ล้านรอฟังข่าวเที่ยงและปรากฏในข่าวเที่ยงของเที่ยงวันทันเดการช่อง3กับพี่หมวยกับพี่หนุ่มเนี่ยนะครับก็มีการเปิดคลิปเสียงบางส่วนแล้วผมพูดไม่ได้ว่าเป็นใครอย่างไรแต่ว่าเป็นเท่าที่พูดได้คือไปหาฟังเอานะเป็นศิลปินนักร้องอดีตนักร้องชื่อดังจริงๆครับแต่ถ้าจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอการออกมาชี้แจงแต่ว่าคลิปเสียงเนี่ยมันดูทรงมันเข้าข่ายการอ้างแล้วก็ตบซับอะดังที่พี่หนุ่มพูดเลยเป็นอดีตนักร้องดังเลยแหละนะเดี๋ยวรอดูนะ